เต้าหู้เอาไว้นะครับอร่อยมากเลยอ่ะอร่อยมากเลยครับผมอยากกินอีกน้ำตึงเลยแบบด้วยใช่ไหมเกรงเกรงครับใช่ไหมครับเนี่ยต้องอ้อนแบบนี้แหละถูกต้องโอ้ยตัวนี้เยอะเลยเก่งมากโอ้ยต้องเรียกว่าไม่เอาเขาคงมีเรียลไลซ์ได้หรอเขาแล้วไม่ได้ขอโทษนะไม่ได้ไม่เอาแต่เป็นเจ้าชี้เลยมันไม่สวยก็สีขาวเขารู้แหละครับ